สวัสดีครับกลับมาพบกับฟิกเกอร์โมเมนต์กันอีกแล้วนะครับผมและวันนี้ผมก็จะมารีวิวฟิกเกอร์ที่มาจากเรื่อง My Hero Academia อีกเช่นเคยนะครับและนี่ก็คือโชโตะ โทโดโรกิครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นตัวหลักอีกคนหนึ่งในเรื่อง My Hero Academia เลยนะครับผมซึ่งหลายๆคนก็น่าจะชอบตัวนี้นะครับซึ่งโชโตะเนี่ยก็จะมีพลังครึ่งๆนะครับผมก็คือพลังน้ำแข็งและพลังไฟนั่นเองนะครับถือว่าเท่และเก่งกาจไม่เบาเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวรอบๆกล่องก่อนเลยดีกว่านะครับผมเรามาดูจากด้านหน้ากันเลยครับผมด้านหน้ากล่องของโทโดโรกินะครับก็จะเป็นโทโดโรกิยื่นมือออกมาครับกำลังจะปล่อยท่าน้ำแข็งนะครับผมนี่เท่แบบนี้เลยนะครับแล้วตรงนี้เขียนโชโตะ โทโดโรกินะครับผมของแบรนด์เพสโต้นะครับนี่ก็เขียน My Hero Academia ตรงนี้นะครับผมนี่มาดูทางด้านข้างนะครับก็จะเป็นรูปโชโตะ โทโดโรกิแบบนี้นะครับที่ให้เห็นอีกมุมหนึ่งของฟิกเกอร์แบบนี้นะครับส่วนด้านหลังนะครับก็จะมีรูปโชโตะกับเดกุนะครับซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยก็ออกมาเป็นเซตเดียวกันนะครับมาด้วยกันเลยมาคู่กันนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็มีแค่ตัวนี้ส่วนตัวเนี้ยผมไม่ได้ซื้อมานะครับเพราะว่าผมรู้สึกผมชอบท่ายืนของ Age of Hero มากกว่าผมก็เลยไม่เอาตัวนี้ดีกว่านั่นแหละครับที่ผมได้รีวิวไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับมาด้านนี้กันบ้างนะครับก็จะเป็นรูปของตัวฟิกเกอร์นะครับที่เป็นเห็นเต็มตัวแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีซ้อนภาพด้วยภาพของตัวฟิกเกอร์อีกนะครับนี่โอเคครับเดี๋ยวมาดูด้านบนกันครับผมด้านบนนะครับก็จะเขียนนะครับ number 3นะครับ My Hero Academia โชโตะ โทโดโรกินะครับด้านล่างก็จะเป็นข้อความต่างๆนะครับผมโอเคเราดูภายนอกกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะภายในดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าตัวฟิกเกอร์จะสวยแค่ไหนไปกันเลยครับผมโอเคครับนี่ครับผมเมื่อแกะออกมาแล้วนะครับมาดูภายในครับผมก็จะเป็นซองพลาสติกแบบนี้นะครับผมให้มา3ชิ้นอีกเช่นเคยนะครับเหมือนตัวอื่นเลยก็จะมีฐานมีแขนแล้วก็มีส่วนตัวกับหัวติดกันนะครับแต่ตัวอื่นนี่จะเป็นแบบส่วนตัวนะแล้วหัวแยกออกมาแต่นี่หัวติดกับตัวมาเลยแล้วก็มีแขนแยกออกมาอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกกันเลยครับผมโอเคครับแกะมาแล้วครับผมก็เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับมาดูที่มือก่อนนะครับนี่ครับก็จะให้มือมานะครับอย่างนี้เลยนะครับตามมาที่ตัวครับผมตัวของโทโดโรกินะครับโอ้โหแขนขาดนี่ไว้ต่อมือเข้าไปแล้วก็จะมีฐานแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวฟิกเกอร์กันเลยครับผมโอเคครับผมก็ได้ต่อตัวกับแขนเข้าด้วยกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับผมมาดูที่ส่วนช่วงตัวกับช่วงหน้าก่อนนะครับค่อนข้างสวยมากเลยนะครับผมว่าดูหน้าตาของเจ้าโชโตะตัวนี้นะครับหน้าตาทำออกมาผมว่าทำได้ดีเลยนะครับคือเหมือนในอนิเมะมากๆนะครับสำหรับหน้าของตัวฟิกเกอร์นี้นะครับผมนี่ครับมาดูรอบๆครับผมนี่สวยเลยทีเดียวด้านหลังชุดเกราะก็จะมีรูๆแบบนี้ด้วยนะครับเหมือนในแอนิเมะเลยครับผมนี่สวยครับผมสำหรับตัวนี้ส่วนผมนะครับผมว่าก็ค่อนข้างโอเคนะครับช่วงผมนี่แต่ว่าไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยผมอาจจะติดนิดนึงคือแบบว่ามันเหมือนสีเลอะนิดหน่อยแต่ว่ามันไม่เลอะหรอกแต่มันเป็นลายของผมนั่นแหละแต่มันลงแบบแปลกๆเท่านั้นเองแต่ว่าค่อนข้างโอเคแหละครับสำหรับฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับมาดูช่วงล่างครับช่วงขาของตัวนี้กันบ้างนะครับผมช่วงขานะครับลองดูดีๆนะครับผมนี่ครับช่วงกางเกงนี่ครับจะมีลายกางเกงอยู่ตรงนี้ด้วยนะเหมือนเป็นลายแบบว่ารอบๆเข่านะครับเป็นลายกางเกงครับผมเป็นเส้นๆขีดๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มาดูรองเท้านะครับทำค่อนข้างดีเลยครับผมนี่นะฮะใต้รองเท้าก็จะเป็นปุ่มๆแบบนี้นะครับนี่เท่มากครับผมสามารถยืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ฐานด้วยนะครับถือว่าใครที่ไม่ชอบฐานก็ไม่ต้องเสียบก็ได้เท่เหมือนกันนะครับเอาไปวางกับพวกแบบฉากอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเท่อยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับฐานกันเลยครับผมโอเคครับผมก็ได้เสียบเข้ากับฐานเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรอบๆตัวของโทโดโรกิตัวนี้กันเลยครับผมนี่ผมจะหมุนให้ดูช้าๆนะครับคือตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะเพราะว่าท่ายืนของมันเนี่ยค่อนข้างเท่เลยนะครับเมื่อจับมายืนกับเพื่อนๆนี่ก็เท่ขึ้นไปอีกนะครับถือว่าโอเคเลยครับสำหรับเจ้าโทโดโรกิตัวนี้นะครับผมคิดดูนะถ้าเกิดมีแบบว่าน้ำแข็งโผล่มาจากมืออีกหน่อยนะมันจะเท่ขนาดไหนก็ต้องรอดูว่าเวอร์ชันหน้าจะทำแบบนั้นไหมนะครับแต่ว่าแค่นี้ผมว่าเท่มากแล้ว
นี่ครับสำหรับใครที่ชอบฟิกเกอร์ตัวนี้นะครับก็ลองไปหาซื้อดูได้นะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องขอว่ามันอาจจะหายากนิดนึงนะครับและราคาจะสูงนิดนึงเพราะว่าตัวนี้มันออกมานานแล้วนะครับแล้วก็เหมือนของก็ใกล้จะหมดไปเต็มที่แล้วนะครับก็คือหายากครับแล้วราคาก็สูงกว่าตัวอื่นหน่อยสำหรับแอคนี้โอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมก่อนที่จะจบคลิปนี้นะครับผมก็จะมีภาพเท่ๆจากโชโตะโทโรกิตัวนี้อีกเช่นเคยนะครับเหมือนคลิปอื่นๆที่ผมได้ทำมานะครับแล้วคลิปหน้านะครับผมก็จะมารีวิวฟิกเกอร์ตัวไหนอีกนะครับก็รอติดตามกันนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับไปชมภาพเท่ๆกันเลยนะครับไปครับผม